นเลยล่ะนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วต้องลุกอ่ะสวัสดีครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องครับเชิญครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่สวัสดีครับสวัสดีครับดีเจที่เจอนะครับสวัสดีครับยิ้มลายป๋อยิ้มลาย สวัสดี ป๋อยิ้มลาย พี่ในไลฟ์ด้วยครับ นี่นี่ สวัสดี ตัวจริง ครับ เสียงจริงทักทายแฟนๆหน่อยเร็ว สวัสดี สวัสดีครับ พี่หมามีบาวาในสตูแล้วก็สวัสดีพี่ทางไลฟ์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ นี่น้องป๋อสักหน่อยหนึ่งน้องป๋อสักหน่อยหนึ่งคนอยากได้ยินเสียง สวัสดีครับพี่ๆมาทุกคนครับก็ติดปอครับ นี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยมาถึงปุ๊บอ้อนพี่ๆน้องๆมันมีทุกคนก่อนเร็วอ้อนเขาก่อนซิว่าวันนี้เนี่ยคุณจะได้แบบว่าได้เห็นเซอร์ไพรส์พิเศษอะไรจากน้องติติกับน้องป๋อในวันนี้ครับ วันนี้ เราจะมาหุงข้าวกับทีฟ้ากันนะครับ ใช่ไม่ใช่แค่หุงข้าว แต่ แต่ทำอย่างอื่นด้วย ทำอย่างอื่นด้วยนอกจากหุงข้าวด้วย อันนี้เราบอกไปแล้วนะ ยังพี่ไม่ได้บอกเลยยังไม่ได้บอกเดี๋ยวเรารู้พร้อมกัน อ๋อ เออ ฝากแล้วก็ฝากแฮชแท็กด้วย ฝากแฮชแท็กด้วยวันนี้นะครับ ครับ นี่เลยนี่ นี่เลย ที่ ทีฟาว Pop ป๊อปเอ็กซ์ตีปอที่พีครับ นี่ฝากแฮชแท็กด้วยนะ ให้ทุกคนได้เล่นกัน ใช่ นะ Pop ถูกแล้วนี่ไงเนี่ยที่ฟาวป๊อป X ตีป๋อ อ้าวอ๋อ ผมเขียนเป็น ตั ตัว วย่ ย่อ อ เป็นตัวย่อ ตัวย่อ เอาผมจริงๆเขียนไว้อ่านเอง ครับ ไม่คิดว่าคุณสองคนจะมาอ่านของผมด้วยไงวันนี้นะ บอกเลยว่าพิเศษมากๆนะครับ ถามเรียกว่าสารทุกข์สุขดิบก่อน ครับ อยากรู้ว่าทั้งสองคนเนี่ย เห็นว่ามีการปล่อยผลงานล่าสุดออกมา นิตยสารบาซา ภาษาจีน หล่อมาก เฮ้ย น่ารักมาก ดูแล้วเหรอ ดูแค่ปก ผมดูแค่ปกเลย ผมเห็นไงคุณโพสต์ปุ๊บดูแค่ปกก่อน ปกเป็นยังไงนะพี่ ปกนี่เป็นอย่างนี้มีตัวอักษรใช่ไหมขึ้น อ่า แล้วก็เป็นนั่งมีโต๊ะอยู่ตรงกลาง เฮ้ย แล้วก็มีตินั่ง ดูจริง เอามือ ดูจริง เอามือแตะหญ้า โห ไม่รู้จะขุดกินหรืออะไร เอามือแตะหญ้าอยู่ ส่วนน้องป๋อก็นั่งยิ้มอยู่ แล้วก็มีรูปที่เป็นน้องป๋อเนี่ยอยู่ตรงรูปที่วาดด้วย อ่ะ เฮ้ย ใช่ป่ะอันนี้ถูกป่ะ ใช่ ลึกนะเนี่ย ใช่ไม่แต่ว่าปกเป็นอันนี้ปกเป็น เป็นไหน เหมือนกัน เป็น ปกเป็นพื้นหญ้าแล้วแบบโต๊ะแล้วแบบตีกำลังโยนส้มนี่ เอาโยนส้ม มันจะไปอยู่คำว่าป่อพอดี อ๋อ เป็นตัวโอใช่ปะ ใช่ปะเนี่ย ใช่ ไปถ่ายเองถ่ายจะถามคนอื่นเขาสิว่าใช่หรือเปล่าถูกสิครับ นะ ก็รอให้แฟนๆได้ติดตามผลงานกันด้วย ครับผม นะครับผมที่สำคัญนะอยากรู้สักนิดนึงปกติแล้วเนี่ยถ้าเราพูดถึงหม้อหุงข้าว ครับ เราในสมัยก่อน หรือในปัจจุบันนี้ยังหุงข้าวกินเองอยู่ไหม อ่ะตอนเด็กๆหุงกินเอง จริงปะเนี่ย จริง ผมเอาพูดจริงนะอันนี่ผมไม่ได้แกล้งเลยนะ ผมเกิดมาในชีวิตหุงข้าวไม่เคยเกิน 2 ครั้ง ผมทำไม่ค่อยเป็นนะเรื่องการหุงข้าวอ่ะ คือด้วยความที่แบบว่าคุณพ่อ เออ แบบว่าเป็นทหาร อืม ก็เลยแบบว่าสอนทำกับข้าวอะไรเงี้ย ก็มีแบบว่าคือเป็นวิธีการนั่น อืม เป็นฟีลแบบว่าเราเอาข้าวหุงข้าวอะไรครับข้าวยังไม่สุกเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวสาร ข้าวสารนะข้าวสาร ข้าวยังไม่ ทำ เรียก จริง อะไร ปะ ข้าวสาร ใช่เอาข้าวสารไปล้างก่อนสักแบบน้ำ2 น้ำ อ่า ใช่แล้วก็เทน้ำกินลงไป เออ น้ำดื่มเทน้ำดื่มไปแล้วก็วัด จัดต้องใช้กี่ข้อนิ้ว ปกติ นี่ใช้นิ้วก้อย ถ้า เออ แบบแห้งหน่อยก็1 ข้อนิ้ว อ่ ถ้าแบบอยากกินแบบเป็นเหมือนฟิล ข้าวต้มหน่อยข้าวแฉะหน่อย ไม่แฉะมากแต่ว่าเป็นแบบนุ่มๆหน่อย เออ ก็2 ข้อนิ้วนี่ อ๋อ เฮ้ย เออ เหรอเอ้ย ใช่ นี่ดูมีวิชาความรู้นะอันนี้ ใช่ เชื่อได้ไหมเนี่ยอันเนี้ย เชื่อได้อันนี้นำ อันนี้ ใช้ ทำมาเลยนะ ใช้ได้ ซึ่งแล้วอย่างของตีชอบกินข้าวแบบแข็งหน่อย นุ่มหน่อย หรือแบบข้าวแฉะเลย ชอบแข็งหน่อยเพราะว่าชอบกินแบบกับข้าวเอ้ยแต่ติดอ่างเลยเป็นแบบกับข้าวครับกับข้าว กินกับข้าวเป็นหลัก ใช่กินกับข้าว ใช่ไหม ใช่ เฮ้ยอันนี้ก็ซึ่งจริงๆ ถ้าคุณพ่อเป็นทหารเนี่ยผมว่าน้องติก็รู้แหละว่า ถ้าคนที่อยู่ในป่าจริงๆ เขาใช้วิธีการหุงข้าวโดยการใช้หมวกนะ เอาจริงปะ จริงเขาเอาหมวกนี่แหละ หมวกที่เอาไว้กันกระสุนนะมาตั้งแล้วก็เทน้ำแล้วก็ข้าวอันนี้เรื่องจริงอ้าวลองไปถามคุณพ่อจริง แล้วมัน ๆ ผมเคยเรียนรอดอมา ไม่ใช่ ใช่ มันจะมีที่มันเป็นแบบเหมือนวงลีแบบนี้ เออใช่ปะเนี่ย ไม่ใช่นะป้าข้ามเถอะครับทุกคน เอาแต่ต้องบอกก่อนว่าสบายใจได้วันนี้ทีฟาวเขามาแบบเวอร์ชั่นใหม่ ที่เรียกว่าหุงข้าวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะ ใช่ นะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยแล้วก็มาขยี้เขากัน อ่า ถามน้องปอบ้างเป็นยังไง เคยไหม หุงข้าว หุงข้าวเอง โห หรือเราเป็นแบบสายทำกับข้าวอย่างอื่น มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องอาหารยังไงบ้าง ที่จริงเคยหุงข้าวครั้งหนึ่ง อืม ตอน
รอด รอดอยู่ครับรอดอยู่ รอดอยู่อย่าเพิ่งตกใจสิ รอดพี่เชื่อ แต่ว่าอันนั้นเขาจะสอนแบบไม่ได้หุงข้าวแบบปกติแบบนี้ หุงข้าวฟออะไรฟอทำเพื่อหมายถึงหุงข้าวไปใช้ แบบ สำหรับ ใช้แบบกับกินกับข้าวปกตินั่นแหละ อ๋อ แต่ว่าจะไม่ใช่แบบไฟฟ้า อ๋อ คือทำแบบ เป็นแบบใช้ ก่อ เตา ไฟ แก๊สอะไรอย่างนี้ ใช่อะไรอะ ใช่ไหม แต่ว่า ที่ไม่ใช่ไฟฟ้าเป็นเสียบปลั๊กแล้วก็ อ๋อ เสร็จง่ายๆแบบนี้ถูกไหม แต่ผมก็คืนครูไปหมดแล้ว เอาคืนครูไปหมดแล้ว วันนี้เอาสิ่งที่ครูสอนมาใช้นิดเดียวพอ วันนี้ไม่ต้องใช้เลยเพ ไม่ ราะ ต้อง ว่า แล้ว อันนี้ใช้ง่าย นี่ อ่า ทีฟาวป๊อปของเราใช้ง่าย ใช่ ไม่ต้องห่วงเลยนะ ใช่ ดังนั้นผมเชื่อแล้วแล้วอย่างสองคนเนี่ยเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเคยมีทำกับข้าวให้กันและกันไหม อุ้ย อยากรู้ว่าอันนี้อยากรู้จริง คือก็อยากกินอยู่นะ เพราะว่าเขาบอกเขาทำกับข้าวทำไมช่วงนี้รีบพูด ก็เขาบอกว่าเขาทำกับข้าวเป็นอะไรอย่างงี้ ๆหรอแล้วน้องปอเคยทำกับข้าวให้น้องตีทานไหม ไม่เคยทำครับไม่เคยท จริงวะเนี่ย ำใช่ ทำไมล่ะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ด้วยกันส่วนใหญ่จะสั่งเอาเราเหนื่อยแล้วไง อ๋อทำงานแล้วเหนื่อยแล้วพอแล้วจะไม่ต้องทำกับข้าวแล้วก็คือสั่งมาทานเลยง่าย ใช่สั่งมาทานเลย ๆใช่ไหมเมนูโปรดของเราคืออะไรสองคน บอกหรอ หรือยังไม่บอกตอนนี้ เพราะเราจะมีกิจกรรมเดี๋ยวเรามีกิจกรรมพิเศษมามอบให้เพราะให้คุณน่ะรู้ซิว่าคุณสองคนจะรู้ใจกันหรือเปล่า นะฮะเอาแต่ก่อนอื่นเลยนะฮะไปเราไปช่วงนี้กันก่อนนะ ครั ฮะ บ เมื่อกี้เราผ่านช่วงของการพูดคุยเล่นๆไปแล้ว ฝากแฮชแท็กอีกสักรอบสิครับ ครับ น้องติติกับน้องปอฮะ ทีฟอล ป๊ ป๊ อ อ ป ป X ตีปอนะครับ นี่นะฮะเมื่อฝากทุกคนแบบนี้แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงทีฟาวป๊อปกัน ผมเชื่อนะ ทุกบ้านต้องมีหม้อหุงข้าว ถูกไหม20 ท่านมีใครมีหม้อหุงข้าวไหมมีป่ะ มีครบนะ มีครบแล้วในทางไลฟ์นะครับมีไหมไม่ว่าคุณจะอาศัยอยู่ที่บ้าน หรืออยู่คอนโดนะครับหรืออยู่ที่ทำงาน อืม หม้อหุงข้าวขนาดเท่านี้ผมว่ามันเวิร์กมาก จริง อ่า ๆ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดใช้งานก็ง่าย สีก็มินิมอลผมพูดเนี่ยคุณอาจจะไม่เชื่อผมหรอก ฟังตีป๋อดีกว่า ให้เขาพูดด้วยตัวเองดีกว่า เนี่ยที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ครับ สี่สี อ่ามี มีสีอะไรบ้างเพราะแต่ละชื่อเนี่ยเขาไม่ธรรมดานะ ครับ ไม่ธรรมดานะ คุณช่วยพรีเซนต์ให้ฟังหน่อยสิ อย่างสีเหลือง เยลโล่ ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคุณ สีเนส เนส สีเหลือง ใช่ นี่ ครับ แล้วนี่สีอะไร อันนี้สีอะไร เทอราคอตต้า เทอราคอต เท ต้า ราคอตต้าเทราคอตต้า อันนี้ สียูคาลิป ยูคาลิปตั ตัส ส อั อัน นี้ นี้สีข้าวครับสีไร สีไรซ์ ซ์สีไรซ์ ครับ คุณชอบสีไรซ์ที่สุดครับ ก็ผมถามแบบถามติดสำเนียงไงคุณชอบสีไรซ์ จริงๆชอบทุกสีครับ แต่ถ้าเหมาะสำหรับวันนี้น่าจะเป็นเหมาะสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตของเราน่าจะเป็นสีเทราคอตต้าครับ กับสีเนส สีเนส สีเนส อ่ะ เหรอ แต่งฮิปปี้อย่างเงี้ย ผมยูคาลิปตัสอยู่แล้ว ใช่ สีมาชัดเจนขนาดนี้ แล้วแฟนๆทุกคนล่ะครับ 20 ท่านชอบสีไหนที่สุดครับ ไหนลองซาวเสียง รวมถึงคนที่ดูไลฟ์อยู่นะ ลองคอมเมนต์มาบอกว่าคุณชอบสีไหนที่สุด ใช่ค ไหน รับ ลองเริ่มจากอันนี้ก่อน สีไรซ์ครับ ใครชอบสีไรซ์ส่งเสียงหน่อยเร็ว สีไรซ์กดหนึ่งนะครับทุกคน เออ เฮ้ยเดี๋ยววันนี้มันเป็น MC กับพี่ๆดีกว่า ลองสิ สี ล ไร อง ซ์กดหนึ่งครับกดหนึ่งสำหรับคนที่ชอบสียูคาลิปตัสนะครับกดสองครับกด นี่ สองแล้วก็ กดสอง ถ้าสมมติว่าชอบสีติดปอนนะครับกดเลิฟครับผม เอ้ยแหมหยอดบุ๊กเฮ้ยโธ่ คือไม่ทันตั้งตัวด้วยนะ ไม่ทันตั้งตัวเลยนะน้องปอพี่เขาจะมาแบบนี้ใช่ไหม ครับ แล้วสีที่เราเขาตั้งกดเลขอะไรฮะ สี เลข เทราคอตต้ากด เลข กด สาม นี่กดสี่ สีเนสเลขสี่ นี่ลองกดมาซิคุณชอบสีไหนที่สุดนะ เฮ้ยเขาบอกเขาชอบสี สีสอง สี นี่คนกดเยอะเลย ลิปตัส โอ้โห แล้วแต่อันนี้ก็สวยนะ แต่ต้องบอกก่อนว่า ว่า หม้อหุงข้าวเนี่ยไม่ได้มีดีแค่สีด้วย อืม แล้วยังมีระบบ อืม NFC นี่ ทุกคนคงสงสัยครับคือทุกคน คืออะไร แค่เอา มือถือ มาแตะปึ้งก็จะขึ้นหน้าเว็บของทีฟาวที่เป็นแบบว่าเมนู อืม แนะน ใช่ มันคือคู่มือ ำใช่เป็นฟิล ถูกต้องเป็นคู่มือในการที่คุณจะหุงข้าวได้ในการทำเมนูที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ใช่ สำหรับคนที่เอาตรงๆเลยผมเชื่อนะ นั่งอยู่ในที่เนี้ยผมว่าครึ่งต่อครึ่งเลยนะ บางคนทำอาหารเป็น บางคนทำไม่เป็น บางคนทอดไข่ดาวยังแหวกนะฮะผมเป็นคนนั้นแหละนะครับ ซึ่งแต่ละท่านนะ ผมบอกเลยว่าวิธีการที่เราจะใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย แตะเข้าไปที่เครื่องทีฟาวป๊อปเมนูขึ้นเลย ให้คุณได้แบบมีทั้งอินกิเดียนใส่เท่าไหร่ใช้ยังไง ใช่ นะฮะใช้เวลาประมาณไหน แล้วก็ออกมาเป็นอาหารที่คุณอยากทาน ครับ ซึ่งเป็นเมนูที่คุณสามารถลองเล่นดูได้แบ ครับ บ นี้นะฮะแล้วมีคุณสมบัติอื่นๆอะไรอีกบ้าง เทคโนโลยีที่น่าสนใจอื่นๆอีก ก็สามารถหุ
หุงข้าวได้ถึง4 ถ้วย นี่นะ ว้าว นี่ ใช่ไหมฮะ ก็คือใช่ แล้ว 4 ถ้วยก็คือเต็ม เพราะว่าด้วยปริมาณของเขานะครับ ครับ ด้วยไซส์ขนาด 0.7 ลิตรถูกไหม ครับ น้องตี มาพร้อม นี่ เทคโนโลยีหุงข้าวอัจฉริยะ ช่วยให้ข้าวนุ่มฟูขึ้นนะ เออ ใช่ แม่ทำไมตามไม่ค่อยมองกล้องเลยติ นี่เมื่อกี้มองกล้องอยู่ อ๋อมองกล้องอยู่มันมีคอมเมนต์ไง ใช่ เขามีคอมเมนต์ขึ้นไง มองคอมเมนต์ดู เออ ใช่ แล้วคือไม่นอกจากเนี้ยมีอีก มีอีกอะ มีฟังก์ชันอีก อ่า มีอีก8 ฟังก์ชันเลย ครับ นี่เขาจะเขียนตรงนี้เลย ข้าวขาวข้าวกล้องข้าว หาข้าวอะไร นี่เขาเขียนครบ ข้าวอบหม้อดิน อบหม้อดินโจ๊กอุ่นต่อเนื่องอุ่น แบบ อา ต่อ หาร เนื่องหรืออุ่นอาหาร ซุปกับเค้กด้วย เอ เอ อ อ คือหลากหลายมาก อืม ๆ ในภายในอันเดียว เห็นไหมล่ะเนี่ย ใช่ 8 ฟังก์ชันในการใช้งานนะ คุณ แล้ว จะทำเมนูแบบไหนหรือจะหุงข้าวแนวไหนเนี่ย สามารถดูที่ตัวเลือกเขาได้เลย แล้วก็กดที่เมนูคลิกไปหาที่ปุ่มนั้น ใช่ สมมติจะทำซุปก็กดไปที่ช่องซุป แล้วก็ทำได้เลย วิ ใช่ อันนี้คือเวอร์มาก เวิร์กไหม อ่ะ แบบเดี๋ยว เนี่ย มาก เล็กแต่ทรงพลังนะ ใช่ครับ อืมยิ้มไหนน้องป๋อ ครับ ยังไม่หมดนะคุณสมบัติยังไม่หมดนะ มีอีก ถอดฝาชั้นในมาล้างได้ โชว์ให้ดูสักหน่อยแล้วกันนะ ขออนุญาตนะฮะ อ่ะ คำว่าฝาชั้นในคือสิ่งนี้หรือเปล่านี่ นี่ มีอีก นี่น้องเมย์นี่อีก ซื้อ ปึ๊บ ใช่ นี่ มีถ้วยข้าวสารให้ด้วย นะหรือมันอันบ็อกให้ดู นี่ นะ มีนี่ด้วย มีที่วัดปริมาณ ใช่ รู้ไหมอ่ะถ้วยตวง ใช่ ใช่ ที่วัดปริมาณครับ แม่ น่าเสียดายจริงๆแม่ฝาชั้นในถอดยังไงนะแม่อยากรู้จริงๆเลยวิธีการถอดของเขาทำยังไงนะแม่เราก็หุงข้าวเก่งซะด้วย ยังไงนะ นี่ ไหน ฝาชั้นในที่เข้าไปถึงคือ คือส่วนไหน นี่หรือเปล่า อันนี้ ตรงฝา หม้อ ตรง ตร ฝาง เนี้ย หม้อ นะ นี่คือมันคือตรงนี้นี่ อ่ เพราะว่ามันป้องกันให้ข้าวไม่บูดได้ โอ้ นะฮะ เออ เอาจริงๆนะ ถ้าอยากรู้ว่าถอดยังไงซื้อไปลอง ใช่ ซื้อไปลองถอดดู ลองใช้ดู จริงๆ นะฮะ มา แต่ไม่ยากหรอก ไม่ยาก ไม่ยาก พิธีกรทำให้ดูยากเองก็ต้องขออภัยจริงๆนะฮะ แต่จริงๆไม่ยาก อันนี้ง่ายนะครับ และมีคุณสมบัติอะไรอีกที่น่าสนใจ ครับ คุณสมบัติที่น่าสนใจ อืม คือเนี่ยก็โห จริงๆเนี่ย คื เกื อ อบจะครบแล้วนะ ใช่ไหม อย่างที่ตีบอกเลย มี NFC แบบสแกนได้เลย สมมุติล่ะแล้วใครก็ตามที่เขาแบบเวลาหุงข้าวแล้วเขากลัวว่าแบบไหม้ก้นหม้ออย่างเงี้ยเขาต้องกังวลไหมสำหรับรุ่นนี้ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกังว ไม่ ล ต้องกังวลเพราะว่า อืม อันนั้นคือเราอาจจะไม่รู้วิธีกะแบบปริ ปริ มา มา ณ ณ ห ที่ รือความ ชัดเจน นานหรือความร้อนอะไรอย่าง อื งี้ ม อันนี้คือแบบได้พอดีเลย นี่พอดีเลย เพราะว่าเขามีสารเคลือบก้นหม้อไว้ให้ด้วย อืม ซึ่งไม่ต้องกลัวนะครับเขา ครับ ถูกหลักอนามัยอยู่แล้ว ใช่ แล้วก็สามารถบริโภคได้ ไม่ต้อง ใช่ กังวลว่าแบบสารจะปนเปื้อนลงมาในข้าวหรือเปล่าไม่มี ใช่ครับ แล้วก็เขาเคลือบมาให้ที่ก้นหม้อแบบนี้ดังนั้นเวลาหุงข้าวเนี่ยก็จะไม่ไหม้ติดก้นหม้อเวลาเอาไปล้างก็ล้างง่าย อืม นี่เห็นไหมเพราะผมเชี่ยวชาญในเรื่องการล้างไงแต่ผม หุงไม่เป็นเรื่องจริงเพราะอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณแม่จะเป็นคนทำ อ๋อ ส่วนผมเนี่ยจะเป็นคนจัดการล้างอีกทีหนึ่ง แล้วพี่ปาร์คทำอะไร พี่ปางอะกินอย่างเดียวตรงนั้นกินอย่างเดียว อ๋อ แล้วน้องตีน้องปอแล้วปกติแล้วเวลาเราเป็นฝ่ายหุงเป็นฝ่ายล้างหรือเป็นฝ่ายไหน เป็นสายกิน สายกินอย่างเดียวเหมือนกันอ๋อจริงเหรอที่บ้านใครเป็นคนทำอาหารให้เราทาน พ่อแม่ หรอ ใช่ เมนูโปรดที่แบบพ่อทำให้เราแบบรู้ใจตีเลยว่าเนี่ย โอ้โห ตีชอบกินอะไรที่ คื สุด อ อะไรเงี้ย เอาจริงๆอ่ะตอนอยู่ที่บ้านอ่ะแบบว่า ด้วยความเป็นคนเหนือใช่ไหมที่บ้านจะชอบกินเมนูเส้น โอ้โห เป็นแบบขนมจีน ขนมจีนเหรอ ขนมจีน อืม แล้วก็เป็นแบบข้าวซอย ข้าวซอย อะไรเงี้ยแต่ว่าเตี๋ยชอบกินข้าวซอย ชอบกินข้าวซอย แต่ว่าไม่ชอบกินขนมจีน อ๋อแต่คุณพ่อชอบทำให้ทาน ใช่ แล้วก็ชอบเข้าใจด้วยว่าเราเป็นคนชอบทานคือขนมจีน ใช่ แต่จริงๆชอบกินข้าวซอย ชอบกินข้าวซอย อ๋อ ไม่คือพ่อจะสลับไปทุกสัปดาห์ ไม่เหมือนกัน ใช่ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน แล้วน้องปอล่ะ ครับที่บ้านเหรอครับ ระหว่างกินกับข้าวกับกินกับตีนี่คืออะไรไหนชอบไหนมากกว่ากันอันนี้อยากรู้เนี่ยอยากรู้สมมติไม่มีไลฟ์อยากรู้ไม่มีไลฟ์อันนี้อยากรู้อันนี้ส่วนตัวเนี่ยอยากรู้ กินข้าวกับตีอะได้ไหม อย่าถาม หรือ พี่ ต้อง สิ เลือก เราได้สิเราต้องเลือกสักอย่างหนึงสิสักอย่างเหรอ ก็ได้ หมด อ้าวแต่ถ้ากินข้าวกับตี๋ก็กินได้ทั้งข้าวก็ได้กินพร้อมตี๋ด้วย อ๋อ ใช่ก็ตอนแรกเลือกอันนี้ไปไง เออ ม ใช่ กินข้าวพร้อมกับมีน้องตีอยู่ด้วยก็อร่อยแล้วถูก ใช่ ไหม ใช่ โ
โอ้ แล้วพี่ปาล์มอะพี่เกี่ยว นั่งไลฟ์อยู่กันถามเราพี่ปาร์คล่ะพี่ปาร์คอยู่บ้านเดี๋ยววันนี้พี่ปิ๊บมานั่งไลฟ์ด้วยไงวันนี้ไงโทเอ้ยถือว่าวันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆนะ บอกงี้ก่อนเลย คือไม่ว่าคุณจะกินกับอะไรก็ตามนะครับอย่าลืมนะหุงข้าวด้วยทีฟาวป๊อปเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ข้าวเนี่ยหุงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะฟูมากขึ้นอร่อยมากยิ่งขึ้นนุ่มมากยิ่งขึ้นด้วยยังไงก็ตามนะครับใครที่อยากลองหรือใครที่สนใจนะเอางี้ดีกว่าในตะกร้าผมว่าคุณกดได้อยู่แล้วแหละงั้นให้น้องตีน้องป๋อเนี่ยบอกเขาหน่อยดีกว่า ให้เขาเป็นคนแบบกดตะกร้าเข้าไปดูซิว่าจะได้เจอกับอะไร สีนี้สีไหนที่ชอบอ้าวเต็มที่เลยเชิญครับ ครับ เอาจะตีเองก็ได้โอเคพี่ขอโทษ อัน นะ นี้คือเราจะเปิดตะกร้าเลยใช่ไหม จะเปิดตะกร้าแล้วอัน ค นี้ รับก็เดี๋ยวทุกคนนะครับสามารถเข้าไปดูในตะกร้าได้เลยนะจะมีทั้ง4สีให้เลือกครับผมไปเลือกตามสีใจชอบ เลือกตามสีใจชอบ เลือกชอบตามใจสี เรื่องสีตามที่ใจ เลืก ชอบ ตามใจชอบครับ ได้เลยนะฮะ นี่ ครับผม ย้ำอีกสักทีที่มีสีอะไรบ้างสีขาวคือสีไร สี ซ์ ไร ครับ นะสีเขียวแบบนี้ ยู อันนี้เป็นยูราเคลตัสครับ ใช่แล้วสีส้ม สีส้มเป็น เจราคอตต้า เทเลต้าแล้วก็สีเนสอะไรดิ สีเนสไง สีนี้ก็สีเหลือง แม่ นี้ ก็เมื่อกี้เราเป็นยูคาลิปตัสเนี่ยนี่หุ่นเนี่ย ไม่ก็มันพูดพร้อมกันไง พร้อมกันโอเคมาครับมา เอามา งั้นดูเลยดีกว่า เปิดตะกร้าเลย อ่ะ นะฮะ เพราะวันนี้เนี่ยน่าสนใจมาก เปิดตะก รา ร้า คาเขาก็ดีมาก ๆ ด้วย กด ลอง กิ่ง กดดู กดกิ่ง 1 2 3 นี่ กดดูเลยนะครับ กดตะกร้าดูนะทุกคน อยากให้กดดูเพราะอะไร เอางี้ดีกว่า น้องตีน้องปอจำได้ไหม ครับ นะฮะ ราคาเขาเป็นยังไงบ้างสักนิดนึงสิ โอ้ยจำได้ค เพ รับ ราะมัน คื โป อ รดีมาก เห็นปกตินี่ราคาเต็มอยู่ที่ ใช่ 2890 ถูกต้องครับ แต่ ในไลฟ์เฉพาะไลฟ์นี้เหลือ นี่ 1447 นะฮะ เอ้ย โอ้ยคือครึ่งหนึ่งอ่ะครับ ใช่ เรียกว่า 50%ได้เลยไหม ใช่ ปึ๊บเกือบเลยอีกนิดเดียวก็ 50%แล้ว นี่คำนวณจากในหัวถูกต้อง ใช่ เกือบจะ 50%อยู่แล้ว สายตาดูไม่เชื่อ แต่จริง ๆ ใช่ ใช่เกือบ นะฮะ เกือบ และพิเศษด้วยกว่านั้นด้วย ครับ เพราะอะไร ถ้าคุณเป็น 500 ออเดอร์แรก เฮ้ย นะครับ คุณจะได้รับถุงเก็บความเย็นจาก T f i l ซึ่งปกติแล้วเนี่ยราคา 599 บาทนะ คุณต้องซื้อแยกนะ ปกติแล้วเนี่ย อ๋อ ครับ อันเนี้ย1447 ได้รับถุงเก็บความเย็นฟรีไปอีก อืม 599 บาท 500 ออเดอร์แรกเท่านั้น และที่สำคัญเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นด้วย ดังนั้นนะครับ รีบกดเลยครับปิ๊งขอบคุณมากครับน้องๆครับผมขอบคุณมากที่ช่วยกดให้พี่พอแล้วครับพอกดก็กดเกินมุมนี่คนไม่เห็นภาพว่าอุ้ย นี่ ถุงเก็บความเย็นเป็นยังไงเอ้ย นี่ ก่อนที่จะโชว์ ครับ ถุงเก็บความเย็นให้ดู มีแฟนๆฝากถามมา ครับ น้องป๋อฮะระหว่างหม้อหุงข้าวทีฟาวป๊อปกับน้องตีอะไรอบอุ่นกว่ากันครับ อะไรผมแค่ถามคุณหุ้ยอะไรกัน คุณหุ้ยอะไรฮะในไลฟ์คุณหุ้ยได้ไหมเดี๋ยวรอดูคำตอบผมอยากรู้เหมือนกันคืออันเนี้ยอาจจะร้อนไปหน่อย อันนี้อบอุ่น เฮ้ย ไม่ อันนี้ก็อบดี ใช่ แต่ว่าไม่ได้สำหรับพี่ อันนี้สำหรับข้าวอะ เฮ้ยถุงเก็บความเย็นเว้ย ไม่ มันคือสำหรับอาหาร อ๋อ ใช่ ใช่ไง ทำอะไรอ่ะ เอ้ย อันนี้ไม่ได้ถามมาก่อนด้วยนะ อันนี้นะนะครับแหมถูกเก็บความเย็นนะครับ อย่าลืมนะ หูแดงเลยนะครับเนี่ยพี่ ไม่คิดว่าจะตอบอย่างนี้ไงไม่คิดว่าจะตอบแบบนี้มาไง ฝากด้วยนะฮะนี่นะ ก็อันนี้มอบให้เลยนะครับสำหรับ 500 ออเดอร์แรกนะ ครับ รับไปเลยนะครับ ในมูลค่า 599 บาทถุงเก็บความเย็น ครับผม นะ มี 2 แบบให้เลือกนะฮะ แบบนี้กับแบบนี้นะ สีดำกับสีเทานั่นเอง ฝากด้วยนะครับทุกคนครับ ครับ เอาล่ะ ที่สำคัญวันนี้ฮะเรายังมีอีก1มิชชั่น นะ 1มิชชั่นพิเศษของเราในวันนี้ครับ นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เป็นแฟนหลายคนรอคอย ครับ นะฮะมิชชั่นของเราคืออะไรนะฮะ ทีมงานเขียนเลยฮะ ตอนนี้ฮะ นี่รู้แล้ว โอเค วันนี้ต้องบอกก่อนว่ามิชชั่นของเรานะครับสำหรับคนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์นะครับ เรียกได้ว่าย้ำนะเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นด้วยนะ ครับ ใครก็ตามนะฮะที่อยากจะเขาเรียกว่าจะใช้คำว่ายังไงดีเพราะว่ากลัวว่าทางตตเขาจะ
บล็อกนะฮะก็ใช้คำว่ารับสิ่งพิเศษนะฮะจำนวน 10 ชิ้นด้วยกันนะครับ อ๋อมีจิต มีจิต นี่เอาผมชี้ให้ดูอยู่นี่ตรงนี้นะฮะ10 ชิ้นด้วยกันเป็นรูป นี่ พร้อมลายเซ็น นี่ ของน้องตีกับน้องป๋อนะครับ 10 ชิ้นนี้อันนี้พิเศษเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นด้วยนะครับโดยที่1ออเดอร์นะครับ1ออเดอร์เท่ากับ1สิทธิ์นะครับอยากให้ทุกคนนะที่รับชมอยู่ในไลฟ์ตอนนี้รวมถึงที่อยู่ในห้องส่งกับเราทั้ง20 ท่านด้วยนะครับ ครับ เรียกได้ว่ามิชชั่นนี้เป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนนะได้ไปสนุกกัน ครับ นะครับนะ ใช่ฮะ แค่ 10 ชิ้นเท่านั้น ครับ พิเศษมาก ๆ ซึ่งจะประกาศผลในวันที่ 24 กรกฎาคม ครับ นะครับดังนั้นก็รอติดตามที่บ้านฟ้าของ T f o u Thailand ด้วย ครับผม นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นฮะเดี๋ยวเราจะฝากเรื่องนี้ไปเรื่อยๆพร้อม ๆ กันนะ และที่สำคัญเรายังมีอีก1มิชชั่นสำคัญ ที่วันเนี้ยปริมาณออเดอร์ที่แฟนๆเขาสั่งกันเข้ามาเนี่ยนะครับถึงจุดไหนก็ตาม เราจะมีมิชชั่นให้น้องติติกับน้องป๋อต้องทำด้วย อุ้ย มียกตัวอย่างไหมอย่างเช่น สมมติแบบ 20 ออเดอร์ต้องทำอะไร 50 ออเดอร์ต้องทำอะไร 100 ออเดอร์ทำอะไรแบบนี้ ครับ เขาบอกออเดอร์แรก ให้พี่ปี้เต้นดูผ่านไล โอ้ ฟ์ เลยไปแล้วอันนั้นเลย1 ออเดอร์แรกไปแล้วน่าจะได้ 50 ออเดอร์ 50 ออเดอร์ ร้องเพลง ผมร้องเพลง ร่วมกับตีกับพี่ป๋อ โอทาวโรด เพลงอื่นก็ได้ เพลงอื่นก็ได้ นี่เอางี้ก่อนเลย ตอนนี้อัปเดตก่อนว่า กี่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้กี่ออเดอร์แล้ว อัปเดตให้พวกเราก่อนฟังก่อนนะฮะ ตอนนี้ 15 แล้ว แล้ว ถึง 20 ออเดอร์ 20 ออเดอร์แรก ไปเลยจุ๊บรวมมิตร จุ๊บรวม จาก มิตร ตีและป๋อ จุบรวมมิตร จุ๊บรวมมิตร จุ๊บรวมมิตร ใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้กดตะกร้านะ แล้วก็กดทำการชำระให้เรียบร้อย ครับ นะครับ ราคาเนี่ยคุ้มมากๆนะ 1,447 บาทเท่านั้น ฮะ นะครับ พร้อมกับ ครับ 500 ออเดอร์แรกได้รับไปเลยนะ นี่ถุงกันความเย็น ครับ มูลค่า 599 บาท ครับ นะ อะไรไม่จะมูอะไร ถึงเก็บ ถุง เมื่อกี้พี่บอก ถุงกันความเย็นถุงเก็บ ถุงเก็บ ขออภัยฮะถุงเก็บความเย็น อ่าน นะฮะถุงเก็บความเย็นโอเคนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีไปเรื่อยๆนะเรียกว่าครบ 50 ออเดอร์ มีอีกกิจกรรมหนึ่ง ครับ สนุกไปด้วยกันนะครับ ครับ วันนี้นอกจากที่จะได้แบบว่าดูมิชชั่นที่เขาต้องทำกันแล้วเนี่ย เดี๋ยววนนี้เขาจะทำอาหารให้เราดูด้วยหุงข้าวให้เราดูด้วยว่าซิว่าแบบเมนูที่คุณจะทำมาเนี่ยจะ ครับ ทำเมนูอะไรกันดีโอเคไหม ครับ มาดังนั้นนะฮะตอนนี้ดูซิว่าในไลฟ์มีพิมพ์ว่าอะไรบ้างฮะให้เห็นฉันช่วย เย็น ทำ มากจ้า นี่ หม้อหุงข้าวน่ารักมากค่ะ สีเหลืองหล่อมาก เขาเขียนสีเหลืองหล่อมากด้วยเหรอ ไหน อยากได้2 คนข้างๆอะค่ะ เขาบอกเขาจะงอนกันอีกไหมคู่นี้ นี่ เหรอ เดี๋ยววันนี้ทำกุ้งอบเกลือ วันนี้ทำกุ้งอบเกลือเหรอจริงเปล่า ไม่จริงครับ อ้าว ไม่จริง แต่อยากรู้ว่าแบบเห็นบอกว่ามีเรื่องเขาเรียกว่าสกิลการทำอาหารอยู่ เมนูไหนทำบ่อยสุด มีปะ มี ทำกินเองก็ได้นะ ไม่ต้องแบบไม่แบบ มีไหมเรื่องสกิลการทำอาหารเพราะว่าปอน่าจะมีมืออะไรนะพวกเกี่ยวกับสายเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมอ๋อโหก็โหดน่าดูนะมันก็ไม่ง่ายนะใช่ไหม แต่ว่าก็ทำอยู่ซ้ำๆอะไม่กี่เมนู หรอแต่เป็นเมนูตัวใหญ่จะเป็นเมนูหนักไปทางเมนูเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมอ่ะโอเค มานี่ฮะเขาบอกอะไรนะฮะอย่าทะเลาะกันนะ55 บวก กุ้งอบเกลือ โอ้โห มีประวัติกับกุ้งอบเกลือนะคะเขาบอกไงนะฮะนี่กุ้งอบเกลือในตำนานนี่เฮ้ยเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าพร้อมปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้เริ่มทำนะครับ ครับ ตอนนี้นะฮะดูซิว่าออเดอร์ของเราไปถึงไหนแล้วนะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานเรารายงานเรื่อยๆไปพร้อมๆกัน ครับ 22 ออเดอร์แล้วค่ะ 22 โดนแล้วค่ะมาจุ๊บรวมมิตรก่อนเลย รวมมิตร นะฝากแฮชแท็กก่อนนะครับทีฟาวป๊อป X ตีป๋อ มา จุ๊บรวมมิตรพร้อมเป็นแฟนๆทุกคนพร้อมนะในไลฟ์ก็พร้อมตอนนี้นะครับจุ๊บรวมมิตร3 2 1มานี่มีแมวด้วยนี่นี่มีอะไรอีกมีอีก3 วิธีท้าย3 วิธีท้าย3 2 1หมดเวลาโอเค
ได้ไปแล้วครับ จุ๊บรวมมิตรนะฮะ เลย เป็นยังไงทุกคนน่ารักไหมทำอะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นไหมอ่ะทำอะไรผมไม่ทันอีกแล้วเมื่อกี้ไหนเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้มองไม่ทัน ไม่ได้ทำอะไรครับ ไม่มีอะไรใช่ไหมเมื่อกี้พลาดจังหวะเสร็จอีกแล้วเราโถ่เอ้ยเอ้าถึงเวลาสำคัญแล้ววันนี้คุณโชว์ฝีมือกันหน่อย ครับ ถ้าเรามีแบบอย่างพวกแรปเปอร์เขาจะมี AKA ใช่ไหม ครับ ถ้าเราเป็นเชฟเราต้องมีนามปากกาไหมจะเป็นเชฟอะไรดีวันนี้เราสองคน มันมีเชฟด้วย วันนี้คุณสองคนต้องเป็นเชฟนะคุณต้องทำเมนูโปรดนะให้เราได้ดูนะว่าคุณจะทำยังไงกับเมนูนี้นะมีแบบมีชื่อไหมชื่อเชฟอ่ะ เชฟ อืม บะ อืม เขาพูดมา เชฟบะ เชฟบะอย่างเงี้ยเหรอ เดี๋ยวดีไม่ดีครบ5 10ออเดอร์จุ๊บเชฟบะคอยดู โอ้โห เออมีไหมมีชื่อเชฟไหมคุณอยากเป็นเชฟอะไร มี ดี เพราะวันนี้เรามากับปอปาทั้งสองคนตี อืม ชื่อเซฟอะไร เจปี เชฟปี เคปี เชฟปี ปีปอปี้ ปีป๊อปปี้ อืม ใช่ เป็นชื่อทีมเหรอ เป็นชื่อทีมปอปาแล้วก็ให้เขาเปลี่ยนเป็นต่อเต่าไง เออนี่เอาวันนี้อย่างนี้ดีกว่าน้องตีน้องป๋อเห็นว่าน้องตีด้วยความคนที่เป็นคนภาคเหนือด้วย พูดภาษาเหนือ เชิญชวนพี่น้องๆทุกคนหน่อยซิว่าแบบว่าให้เขามาทำการแบบกดตะกร้า ดูซิว่าทีฟาวป๊อปของเรามันน่าสนใจยังไง ภาษาเหนือเหรอครับ เป็นภาษาเหนืออ่อนๆซิอ่อนๆหน่อยซิอยากรู้ พี่สาวครับ แม่ครับผม คุณพ่อคุณแม่ครับ ก็ซื้อกดในตะกร้าทีฟาวป๊อปได้นะครับ ก็จะเป็นทีฟาวป๊อปที่มีสีงามๆนะครับเอาไว้ให้พ่อให้แม่ให้พี่สาวให้น้องสาวให้ผู้คนเนี่ยได้ญาติกับข้าวแบบนักนะครับผมฝากตัวนะครับ ฝากตัวนะครับนี่น่ารักจริงๆเลยน้องป๋อ ครับ ปอดสักหน่อยสิเชิญชวนสักหน่อยสิ ครับมัมมี่ป๊าป๊าพี่สาวน้องสาวน้องชายพี่ชาย ทุกคนนะครับ ครับ หม้อหุงข้าวทีฟอล ครับ มีสี ครับ ใช้ง่าย อืม เอาไปทำอาหารกินครับ นี่อย่าลืมนะออนเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ ใครดูไลฟ์อยู่นะ อย่าลืมนะ อุ้ย เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะ ครับ ไปดูกันว่ารูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของน้องติติปอจะน่ารักขนาดไหนนะครับ ผม ใครอยากได้นะ ต้องเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ ต้องกดชำระให้เรียบร้อยกดตะกร้าให้เรียบร้อยนะ ทุกคนฮะเอาล่ะระหว่างนี้ด้วยความที่คุณสองคนต้องเป็นเชฟเนี่ย ครับผม คุณสองคนต้องใส่ผ้ากันเปื้อนอยู่แล้วนะอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ทั้งสองคนใส่ผ้ากันเปื้อนก่อน พากันเพื่อน โอเค ดูซิว่าแบบว่าสเต็ปการเป็นพ่อครัว จะเก่งขนาดไหน ก่อนที่จะมาทำเมนูที่ให้เป็นแฟนๆในห้องส่งทั้ง 20 ท่านไม่ต้องทานนะฮะไม่ต้องทาน ดูเพราะว่าคุณกล้าทานไหมเอาตรงๆคุณกล้าทานไหมผมถามก่อนกล้าไหมถามก่อน หรอ กล้าจริงหรือเปล่า แต่วันนี้มีกุ้งจริงนะนี่ นักชิมมือหนึ่งอยู่แล้ว ที่คุณกล้าทานเพราะติดปอนหรือเพราะว่าทีฟาวป๊อป พี่ปีกิน นี่เห็นป่ะ พี่ปี้เดี๋ยวพี่ปี้กิน ฮะ เฮ้ย ผมเหรอ ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยวผมตั้งใจ ได้ ทำ ถ้าคุณกล้าทำผมกล้าทานผมพูดเลยจริง โอเค ๆ ถ้าคุณกล้าทำผมกล้าทานอยู่แล้ว อย่างที่ผมบอกผมเหมือนกันเลยเหมือนกับแฟนๆเลย ผมเชื่อมั่นในทีฟาป๊อปผมเชื่อมั่นอยู่แล้ว ของเขาทำดีอยู่แล้ว สะอาดอร่อยแน่นอนอ่ะ ครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านนี่รับ ครับ ผ้ากันเปื้อนใส่ให้กันและกันก่อน มาเลย ดูซิว่า พอใส่ออกมามีความเป็นเชฟแล้วจะน่ารักขนาดไหนมาอย่าลืมนะทุกคนวันนี้ฝากแฮชแท็กผมด้วยนะครับ ทีฟาวป๊อป x ตีตีปอนะฮะนี่เขาใส่ถุงซีลมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ผมขออนุญาตแกะเลยนะ ยังไงนะ อ่า อ๋อเนี่ย ผมทำอะไรตรงเนี้ยผมอยู่ทำอะไรตรงนี้นะอุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ย ไม่ใช่ เอา ให้เขา ต้องเอาอันนี้เข้าข้าง ใส่ผ้ากันเปื้อนให้กันและกันไปก่อนนะ นี่แบบนี้ นี่ อุ้ยพอใส่ผ้ากันเปื้อนนึกถึงอันนี้เลยฮะ เรื่องไหนฮะ พี่โอนเคยดูอันนี้ฮะขอโทษนะครับโทริโกะเคยดู
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ฮะ อ๋อที่เขาใส่ผ้ากันเปื้อนก่อนใช่ไหม ปึ๊บอ่ะ ไหนมานี่ นี่ไหนดูสิแฟนๆเขียนว่าไงบ้าง โอ้โหวันนี้ ผิดฝั่งปะ จีหล่อมากลูกเนี่ยอะไรเนี่ยมีคนพิมพ์ โอ้ย มีคนบอกแค่ใส่ผ้ากันเปื้อนพอได้ไหมครับไม่ต้องทำอาหารแล้ว เอา แค่นี้ก็แบบเนี่ยในเม้นต์เนี่ยเขียนมาไม่ต้องทำอาหารแล้วค่ะแค่ใส่ผ้ากันเปื้อนก็ฟินแล้วค่ะทำเขียนอะ โอ้ย เออ แก้มือเหรอครับ ใช่ครับ แก้มือจากคอนเทนต์กุ้งอบเกลือนะครับวันนี้ นี่เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม อุ้ยใกล้ นี่ แล้ว คุณ ค ส รั อบ งคนต้องโชว์ฝีมือให้เต็มที่นะ นี่เลยโชว์การหุงข้าวที่ถูกวิธี ให้ดูหน่อยสิ โอ้ย แน่นไปหรือเปล่าน้องตี ไม่แน่นครับ สบายมากพี่ปอใส่ให้ ปกติมันต้องกินข้าวนะวันนี้ อ่ะ มาเริ่มกันเลย โอเคมา ครับ เริ่มเลยดีกว่า แต่ก่อนทุกอย่างต้องใส่ถุงมือ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆทั้งสองคน อ๋อคนละคู่ครับ ทำการหุง ไม่ หุงข้าวทำเมนูที่วันเนี้ยจะมาเสิร์ฟให้กับแฟนๆก็คือ เป็นข้าวอบมันกุ้ง คู่กัน ข้าวอบมันกุ้งมีใครแพ้กุ้งหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มีไหมมีใครแพ้กุ้งไหมไม่มีนะ แต่ทุกคนไม่ได้ทานนะอันนี้ผมถามเฉยๆผมถามเผื่อเฉยๆนะฮะไม่มีใครแพ้กุ้งนะวันนี้อ่ะ ไม่ ทำ แพ้ ข้าวอบมันกุ้ง ไม่แพ้กุ้งฮะ จะแพ้อะไรฮะไม่แพ้กุ้งก็แพ้อะไรฮะ แพ้ใจ เพลงไงเพลงเคยฟังไหม อื เอ ม อ แพ้ใจ ใช่ปะใช่เพลงปะใช่ เก่งมาจากไหน น้องผมโตแล้ว ก็แพ้หัวใจอย่างเธออ่ะ เฮ้ย มา โห ฮะร้องให้ฟังร้องให้ฟัง มา เริ่มเลย ครับ นี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะอย่าเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวพี่ขอเสียบปลั๊กให้ก่อนเริ่มเลยนี่คือวัตถุดิบทั้งหมด ครับ ที่จะ ได้ครับ ทำข้าวอบมันกุ้ง ได้ครับ นะครับนี่เลยฮะน้องๆฮะน้องปอน้องตีช่วยกันเลย ลองทำให้ดูซิว่า อืม ใส่ ออกมาจะน่าทานขนาดไหน วัตถุดิบในข้าว อืม ข้าวอบมันกุ้ง ข้าวสาร ข้าวสาร ผมขอเอานี่ออกไปก่อ ใส่ น นี้ นะ ได้นะ ใช่ปะ ใส่นี้ได้เนาะ ใช่ ซื้อ นี่ อ่า นี่ ราดข้าวไปก่อนเลย อันนี้คือประสบการณ์จากเขาแล้วเราก็ปล่อยให้เขาท โอ้โห นี่ มันก็คือเขาวัดมาให้หมดแล้วเนาะ ำใช่ เขาตวงมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้คืออะไรอันนี้คือ อัน ที่ นี้ เหลือคือใช้แบบความ อาจ ใส่ จะ ใจ เป็น ของน้อง ผงวิเศษ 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 ทันด้วยเหรอ ทาหน้าบ้านนั่นอะ หนูทันด้วยเหรอผมพิเศษเนี่ย เฮ้ยผมทันนี่ ผมทันนะ ทุกวันนี้มันก็ยังมีอยู่นี่วะ มีแต่นี่ไม่ใช่ผงพิเศษที่ใส่ลงไปไม่ใช่ผงพิเศษนี่ อันนี้เอามาใส่อีก อืมมันกุ้งนะครับ มันกุ้ง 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 อืม โอ้โห ซื้อ เขาบอกเชฟหล่อบอกต่อด้วยนี่คอมเมนต์บอกนี่ซื้อแล้วแถมน้องปอด้วยไหมครับ ไม่ นี่ แถมแถมจิตแถมจิตพลรอ อ่ะอันนี้แถมจริง ใช่ แถมจริง แถมจริงแถมจริง ปึ๊บ นี่ซื้อแล้ว อันนี้คืออันนี้คือ แพ้พี่ป๋อมาก อันนี้เหรอ แพ้คนทำอาหารเก่ง อันนี้คือ น้ำมันหอยปะ น้ำมันหอย เฮ้ย อันนี้คือมันแบบมันค่อ สั น ง ข้าง เกต หนืด ได้ ๆ เลย นะ เนี่ยเวลาเข้าครัวจะมีคนทำไปคนหนึงกินแอค อันนี้ของจริงเลยเนี่ยนี่อู้ มันไม่มีอะไรขูดหรอก โอ้ยหนูลูกนี่ใส่ถุงมือน่ารักมากถูกหลักอนามัยมากนี่มันเป็นมาเต็มเลย อืม ใช่ แก้มจะแตกแล้วยิ้มกว้างๆโอ้ เฮ้ย ย ตรงว่ามัน อะไรนะฮะ มันหนืดอ่ะ อันนี้นี่ครับ ใช้ ใช่ อันนี้ นี่ มัน นี่ กับ ฉั ข้าวน หรือเปล่า อยากได้หม้อหุง ได้แหละ ข้าวใหม่เหรอนี่ ได้แหละอันนี้ได้นี่ระวังลูกระวังนี่ ที่มีสีเลือกจะเปลี่ยน ข้าวหวานจังเลยค่ะยังไม่หุงเลยนี่หง นี่ มาก โอ้โห กระเทียม กระเทียม ชื้อ เออ อุ้ย อ่ะ อ้าวดูสิ นี่คือ อันนี้คือลองดมไหม น่าจะเป็นแบบ นี่คืออะไร นี่ อืม ต้นหอม หรอ ไม่ใช่ ต้น ไม่ หอ ใช่ มไว้โรยอันนี้ไว้โรยต ผั อก น ชี ท้าย
รากผักชี รากผักชี บางทีอ่ะ เฮ้ยนี่แปลว่ามัม นี่ แปลว่ามัม นี่ ทำอาหารนะเนี่ย อ่ะ โคตรดีใจ อันนี้คือมันกุ้งหรือเปล่านะ นี่มันกุ้งป่ะ มันกุ้ง มันกุ้ ผิด ง เมนูปะ เออ อ่ะโอเคซื้อหุ้ยมันกุ้งมันแบบดูฟินมากเลยอะ นี่ มันแบบมันดู เนาะมันกุ้ง เย ดู อะ ฟินมาก เย เล อะ ย จุ นะ ใจอ่ะ โอ้โหเขาให้แบบจัดเต็มอ่ะ ดูให้เยอะ แต่ดูสิฮะตีทำอะไรตอนนี้ ยืนแอคอ่ะ มันกุ้งเหรอ อันนี้คือมันกุ้งเหรอ คือมันเป็นเมนูแบบ ไม่ ข้าวผัดมันกุ้ง เนี่ย เนี่ยอ๋อเนาะ ก็พี่พูดมันกุ้งไปแล้วปะ ใช่อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะ เอาเป็นว่าเป็นส่วนผสมหนึ่ง อ่ะโอเค มา อันนี้เราจะคลุกเขา คลุกเลย อยากเห็นอยากเห็น ใช่ อ่ะเดี๋ยวผม ใช่ พอให้ นี่ใช้สองอันนี้คลุก อืม ใช่ป่ะ มันมีอยู่แค่เนี้ย ระหว่างนี้ อ๋อ ให้เขาคลุกกันไป อ่ะปึ๊บ นะฮะผมย้ำเรื่องของโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของน้องติติปอนหน่อยนะครับ ครับ ว่ามีแค่ 10 ชิ้นเท่านั้นนะ เฉพาะไลฟ์นี้นะครับ1ออเดอร์ ครับ นะฮะก็ได้ไปแล้ว1สิทธิ์นะลุ้นกันเยอะๆนะครับ ยิ่งลุ้นเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์เยอะด้วยนะครับ ใช่ นะอยากให้ทุกคนได้แบบว่าสนุกกันนะครับ เพราะว่านอกจากว่าได้ราคาที่น่าสนใจแล้วเนี่ยใน 1,447 บาท แล้วก็ได้ถุงเก็บความเย็นด้วยฟรีนะครับจากทีฟาวสำหรับ 500 ออเดอร์แรกนะครับมูลค่า 599 บาทฟรีไปแล้ว และยังได้มาพิเศษไปกับโพลารอยด์นะครับพร้อมลายเซ็นของน้องติติปอด้วยนะครับ10 ชิ้นเท่านั้นอยากให้ทุกคนได้มากดที่ตะกร้ากันได้เยอะนะครับ ซึ่งเราจะทำการประกาศผลในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะใครอยากมีรูปของน้องติติกับน้องปอพร้อมลายเซ็นเก็บไว้นะ ผมบอกเลยว่าไลฟ์นี้เป็นจังหวะที่ดีมาก ๆ แล้วครับ โอเคอ่ะ ครับ เดี๋ยวให้น้องๆนะฮะคลุกให้เข้ากันเสร็จปุ๊บ แล้วก็ใส่ลงไปที่หม้อ ได้ครับ แล้วก็เหลือถ้วยสุดท้ายคือน้ำครับ นี่เลย เดี๋ยวให้น้องๆปิดท้ายยังอยากเห็นนะ ผมไม่อยากเห็นนะ คือผมเห็นน้ำเนี่ยแล้วผมแบบแอบหลอน อืม โอ้โห ดู เขา สิ เขาบอกว่าตียืนทำอะไร ไม่ คือเรามีคนทำให้เราไม่ต้องทำอะไรไง เอ้ย มีคนทำให้แล้ว นี่ ตีไม่ทำดีแล้ว เดี๋ยวโดนงอน เฮ้ย อันนี้ก็พูดถูก นี่ อ่ะ ไม่มีคนบอกว่านี่นางฟ้าเข้า เฮ้ยมันดู ครัว แบบ นี่ ดูฉ่ำมากเลยอะ โอ้โห ครับ ตีช่วย ตี เยอะ ช่วยเยอะเลย แล้วชอบมากนะคอมเมนต์แรกตีช่วยเยอะเลยคอมเมนต์ที่สองตีช่วยทำอะไร ขึ้นมาติดกันเลยคอมเมนต์นะโอ้โห ครับ มาเรียบร้อย นนี้คืออ่ะ เดี๋ยวให้ใส่ลงไปใน ใส่ลงไปในห ต้ ม้อ ม หุง ข้าวจี่ ข้าว ฟ้า ใส่อันนี้ยังผงพิกซี่อ่ะ ใช่ปะผงนางฟ้า ใส่แต่ผงวิเศษเมื่อกี้ ผมเช็ดเอามา มา มาวางได้เลย อุ๊ย อุ้ยโอเค ครับ พี่โยกให้ แล้วเราต้อง ลองโกนลงไปใน โก ชี นลง ฟาว ปะ สิ อะไรนะ เราต้องลงไปเลย คือ เราต้องใส่น้ำปะ ไม่เดี๋ยวค่อยใส่ปะ ใช่ใช่ โกนลงไปก่อนนะฮะนี่ ชื่อ อ้าว เฮ้ย ระหว่างนี้ ลงมา ย้ำแล้วย้ำอีกนะทุกคนนะ ถื ตอนนี้ ให้ ผู้ชมคนดูประมาณ 6,200 คนนะครับตอนเนี้ยคนดูเยอะมากนะ อย่าลืมนะทุกคนนะ ถ้าออเดอร์ถึงจุด อ๋อ ปริมาณเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเรามีมิชชั่นพิเศษให้น้องตีน้องปอได้ทำมันด้วยนะฮะ ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว อัปเดตให้ฟังหน่อยฮะ 30 กว่าชิ้นแล้วนะครับ มา 50 ชิ้นเมื่อไหร่นะฮะ 50 ชิ้นเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวเรามีภารกิจพิเศษให้เขาทำกัน อืม นะครับระหว่างนี้เดี๋ยวให้เขาหุงข้าวให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่น้ พอจบขั้นตอนปุ๊บเดี๋ยวจะพาเข้าสู่ช่วงของเกมกันนะมาเลย มีข้าวแล้วก็นี่อย่าลืมเติมน้ำด้วยนะครับ อันนี้น้ำคือวัดน้ำแล้วเนอะ มัดตวงมาให้แล้ว โอเคครับ ตวงมาแล้วตวงมาแล้วนี่ตวงมาเรียบร้อยอ่า ถือ เป๊ะ อ่า โอ้โห ำแล้วเราก็ใส่กุ้งตอนท้ายใช่ไหม ใส่กุ้งตอนท้าย ใช่ ไหนดูซิขอดูหน่อยซิกุ้ง เฮ้ย ไม่ใส่ข้างบนปะ นี่เขาบอกว่าใส่เสร็จปุ๊บปิดหม้อได้เลย มันยังไม่สุกปะ
เพราะว่าอันนี้จะบอกก่อนนะ ไม่ เมนูเนี้ย ใส่ ผมถามคุณอีกทีนึง ถ้าหุงตอนนี้เลยกล้ากินไหมตอนนี้กล้ากินนะ ไม่ต้องกลัวเขาทำแบบสำเร็จไว้ให้แล้ว ใช่ น้องตีกับน้องปอนเนี่ยเขาเตรียมมาก่อนแล้ว ใช่ ก่อนที่เขาจะมาให้คุณได้ชิมหม้อนี้กัน เดี๋ยวระหว่างนี้เขาก็จะหม้อก็จะหุงไปจริง ๆด้วยนะ ใช่ใช่ แล้วเขาก็ทำแบบว่าแยกมาแล้วด้วยที่แบบทำเสร็จแล้ว ทำแยกมา เรี แล้ ยว บร้อย เดี๋ยวให้เขาตกแต่ง เดี๋ยวเราเอากุ้งมาใส่หม้อเขียว เออ ใช่ นี่เห็นไหมล่ะ จริงๆอ่ะก็คือที่น้องตีเขาไม่ทำเขาจะดูว่าน้องป๋อทำถูกหรือเปล่า ใช่ เพราะเขาทำหม้อเขียวมาแล้ว โอ้ เขายืนดู ใช่ ทำมาแล้ว คือมันเตรียมไว้แล้ว ครับ ตอนแรก ใช่ มา อันนี้เดี๋ยวเราก็รอไง มา อ่ะ กดหุงเรียบร้อย กด ใช่ไหม หุง ตอนนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับมานี้นะ ฮะมา พี่กดหุงนะครับมาก ดหรือยัง อย่างผมยังไม่ได้กดครับ กดเมนูก่อนนะ ปึ๊บ เอิบนี่ข้าวขาวนี่ใช่ไหม ข้าวขาวใช่ แล้วก็กดหุงเลย เป็นฟิวชั่น เริ่ม กีฬา ปึ๊บ โอเค เริ่มหุงแล้วนะเริ่มหุงแล้วตอนนี้ดังนั้น เดี๋ยวต้องตั้งเวลาก่อน ตั้งมายังไง อืม เรียบร้อยแล้วนี่มัน โอเค หุงแล้วนี่เริ่มหุงแล้วใช่ไหมเริ่มหุงแล้วนะครับระหว่างนี้ให้เขาหุงไปนะฮะ โอ้ อย่าลืมนะลองเปิดซิ ครับ อ่ะ อันนี้คือลองตกแต่งก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยมาชิมตอนช่วงท้ายไลฟ์กัน หอมมาก หอมไหม คือตอนแรกแอบเปิดมารอบนึงแล้วเพราะว่าเปิด นะฮะตกแต่งด้วยเอากุ้งลงเลยเอากุ้ง ได้ ลงเลย ครับ ใส่เลยเนาะ นะ ไม่แค่กำลังคิดอยู่ว่า ลองดู สุก สิ ปะ นี่ ใช่เลยเหรอ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ในหัวมีคำตอบเดียวคือใช่แหละ ใช่ใช่ อ่ะ นี่นี่โอเค อ๋อเขาลวก ซึ่งเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กจริงด้วยนะของตัวสีเขียวนะ ใช่ใช่ถูกแล้ว ใช่อาจ ต จะ ก เป็น แต่งก่อนเพราะว่าพอตกแต่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊ก อ๋อแล้วก็ แล้วก็ค่อยอุ่นอาหารอีกทีนึง อ๋อโอเคอาจจะเป็น ลอง ฟิ ใช้ ลอาจ ดู จะเป็น เลย ฟิลแบบกุ้ง กุ้งสดตัวนี้ กุ้งแช่ อืม กุ้งแช่ กุ้งแช่ ใครก็ได้ช่วยด้วยใครได้ช่วยด้วยเอามา อ่ะเรียบร้อย โเคมาผมขออนุญาต ครั นะ บ เอา อุ้ยแต่อันนี้เหมือนผมเลยเนี่ย ทำไมอ่ะ ดิบ เอ้ยโอ้โห ไม่ใช่ เอาว่ะสู้เราวันนี้ มาลากมาตรงนี้เลยนะผมขออนุญาต ขม มาจะเสียบปลั๊กเลย มามันผมเลยดิบนี่ฮึบ ซึบ เดี๋ยวให้น้องป๋อลองกดที่ฟังก์ชันดูซิว่าใช้งาน แล้วก็กดที่อุ่นอาหารได้เลยนะครับ เสียบปลั๊กจริงเลยปั๊บมาแล้วติดแล้ว อ่ะ เอ้าตะกร้าหายค่ะมาบอกตะกร้าหาย นี่ทีมงานกำลังแก้ระบบให้อยู่ อ๋อแป๊บนึงนะฮะทุกคนกำลังแก้ ค แล้ รับ ว กำลังทำอยู่นะครับ เออ อ่ะปึ๊บ โอเคงั้นระหว่างนี้กด ที่ ก เม ด นูก่อน เมนูอันนี้เป็นอะไรดีครับ ตอนนี้ข้าวขาวอยู่ ในข้าวขาว กดทีนึง อ่ะ ไปไหนนะนี่ อ่ะ เข้ากล้องแล้ว เข้ากล้อง ไปอีก เขา เข้าหม้อดิน เข้าว่าดิน เราต้องเป็นอะไร อุ่นอาหาร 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 กดไปอีก ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ นี่ อืม เสร็จปุ๊บแล้วก็กดเริ่ม กดเลย เริ่มเลยนะปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ ในวันนี้ก็รอนะครับ เออ เดี๋ยวทุกคนได้เห็นแล้วว่า ข้าวอะไรนะ เข้า ข้าวอบมันกุ้ง มันกุ้ง จะ มี น่าทาน กุ้ง รอบนี้ ข้างหน้า ใช่รอบนี้ไม่ใช่กุ้งอบเกลือนะ แต่ จะเป็นข้าวอบมันกุ้ง ดูซิว่าจะทาน แล้วเปิดออกมาแล้วน่าทานขนาดไหน เฮ้ยผมว่าอันนี้รอดเพ รอด ราะว่า ชัวร์ เราใช้ทีเปล่า นี่ ใช่ แล้วคุณที่อยู่ทางบ้านล่ะครับ ใช้ทีฟ้าป๊อปแล้วหรือยังนะฮะ เดี๋ยวรอนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเลยโอเคนะฮะเดี๋ยวเราดูกันนะ ให้เขาทำไปด้วยเรื่อยๆนะ ครับ ระหว่างนี้เราพาเข้าสู่ช่วงของเกมเป็นชาเลนจ์คุณ 2 คนวัดใจกันหน่อยดีกว่า
นะฮะตอนนี้ อุ๊ย เดี๋ยวเราให้ทางหลังบ้านด้วยแก้เรื่องของตะกร้าก่อนนะครับ นะ เดี๋ยว ถ้าขึ้นมาแล้วเดี๋ยวทีมงานแจ้งเราอีกทีหนึ่งนะครับ ใช่ครับ โอเคมามิชชั่นของเรานะครับอย่างแรกขอย้ำอีกรอบหนึงก่อนนะสำหรับการใครก็ตามนะครับที่ออเดอร์ในไลฟ์นี้ตอนนี้ดูปุ๊บนี่นะครับกดตะกร้าปุ๊บเนี่ยแล้วก็ทำการชำระได้เรียบร้อยเลยนะครับนอกจากคุณจะได้เป็น 500 ออเดอร์แรกที่ได้รับถุง ครับ กันความเย็นเก็บความเย็นนะฮะต้องเรียบเรียงใหม่ ครับ ถุงเก็บความเย็นฟรี 599 บาท ครับ นะครับสำหรับ 500 ออเดอร์แรก และที่สำคัญจะได้ไปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นอีก 10 ใบ อืม นะครับ ใครอยากจะมีนะครับ1 สิทธิ์1 สิทธิ์เท่ากับว่า หนึ่ง เขาเรียกว่า หนึ่งจิต ได้มา หนึ่ง 1 จิต ออเดอร์ หนึ่ง 1 ออเดอร์ จิต ลุ้นกันไปนะครับนะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เอาล่ะมาเข้าเกมเลยดีกว่า ครับ นะฮะวันนี้ฮะเรามีเกมทายใจครับ ครับ ที่เราถามกันมาตั้งแต่ต้นไลฟ์เนี่ยจนถึงตอนเนี้ยอยากรู้ว่าคุณ 2 คนรู้ใจกันขนาดไหน ได้ ขอฟิวเจอร์บอร์ดก่อนเลยฮะให้ทั้ง 2 ท่านได้ทำการเดาใจกันหน่อยสิ ได้ ว่าคุณ 2 คนจะรู้ใจกันมากแค่ไหนนะฮะผมจะมีคำถามให้ ครับ และในแต่ละข้อเนี่ยมันจะต้องมีคุณตอบตรงกัน หรือบางทีคุณอาจจะตอบไม่ตรงกัน หรืออาจจะตอบแบบตรงข้ามกันก็ได้นะ ครับ เดี๋ยวเราจะกำหนดแต่ละข้อไปด้วยกันนะมา ครับ ขออนุญาตนะฮะมานี่เลยนี่เลย มาเกมนี้ชื่อเกมว่าเกมทายใจนะครับ เราจะแจกบอร์ดให้พร้อมกับปากกาให้คุณได้ทำการเขียน ครับ คำถามแรกของเรานะฮะคำถามถามว่าเมนูแรกที่กินด้วยกัน 2 คน ระหว่างนี้แฟนๆลองเดาดูนะจำได้ปะคิดว่าเมนูแรกที่เขากินด้วยกันคือเมนูอะไร จำได้ไหม ห้ามดูของกันและกันนะบอกก่อนห้ามดูของกันและกันนะ จำได้ไหม อันนี้คือถามปอหรือถามตัวเอง อันนี้มีรีเช็คตัวเองหรือเปล่า ดูรีเช็คคอมเมนต์อยู่ว่าพี่ๆจำ ไม่ ได้ อย่าเพิ่ง ห รี ปล่ อย่าเพิ่งรีเช็คอย่าเพิ่งรีเช็ค ดูซิว่าจำได้เปล่า จำได้ไหม จีจำได้ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างอะ นี่ไปออกรูปเก่งซะแล้วนี่ มาดูซิขอดูซิว่าจะตอบตรงกันหรือเปล่า นี่เลย มาถ้าข้อนี้ต้องตอบให้เหมือนกันนะ น่าจะนะ เฮ้ย ถูกต้องคำตอบต้องตรงกัน เอ้ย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  เฮ้ย นี่ไง ใช่เปล่า ถูกเปล่า ลองรีเช็คกันดิกับถูกไหม ใช่แหละ ถูกไหมเอาเราต้องมั่นใจดิเราต้องมั่นใจ อ่า เราต้องมั่นใจเราต้องมั่นใจอย่าเพิ่งเปิดนะเปิดเดี๋ยวชูเดี๋ยวหมุนให้กล้องดูพร้อมกัน โอเค โอเคนะเฉลยนะ ครับ 1 2 3ดูครับ เปิดได้เลยฮะไหนดูสิอันไหนอ่ะอันนี้ สปาเกตตี้เนมดีเรลิตี้ แล้วน้องป๋อตอบว่า แพนเค้กบลูเบอรี่ อาหารยุโรป ใช่ อันนี้ตรงกันตรงไหนอะนี่อันนี้ตรงไหนที่ตรงกันฮะ กินตอนไหนแพนเค้กบลูเบอรี่ มันใหญ่ๆหนาๆไงที่ทำหกอ่ะ อ๋อ เออ ไม่แต่เราต้องกินอันนี้ก่อนแล้วค่อยกินของหวานสิ ก็พี่อยากกินของหวานก่อน และคือเห็นได้อย่างนี้ก็สบายใจนะฮะคือ แล้วแบบนี้คือต้องอะไรคือต้องแพ้ ไม่ อันนี้บอกแล้วไงว่ามี แต่ว่าเป็นเมนูเหตุการณ์เดียวกันนะ แต่เป็นเหตุการณ์เดียวกัน มันเป็นมื้อเดียวกันเนี่ย มื้อเดียวกัน แต่คนหนึงกินของคาวก่อน อีกคนหนึงกินของหวานก่อน แต่เป็นมื้อเดียวกันนะ ซึ่งถ้าย้อนตามเทรนด์แล้วกินของ เห็นไหม นี่แต่เขียนอาหารด้วยแต่ไม่บอกเมนู โอเคโอเคสรุปเท่ากับว่า ข้อนี้อันนี้ต้องบอกกันว่า ข้อนี้เราลุ่มรวยให้นะ เพราะว่าเขาก็กินเป็นมื้อแรกเหมือนกัน โจทย์เราชัดเจนนะบอกว่า มื้อแรกที่กินด้วยกันกินอะไร อ๋อ มันไม่ใช่จานแรกไง จานแรก นี่ไงมี จริงเคย ถ้าไม่แก้ไม่ได้คะแนนนะบอกให้นะเท่ากับให้ไปคนละ1 คะแนนครับตอนนี้ มา เฮ้ย มันมีที่ลบ ลบเลยมาเดี๋ยวต่อข้อที่ อ่ะ 2 เฮ้ย ทุกคนมีใครทันยุคนั้นไหมครับ ยุคไหน ยุคเรียลิตี้อ่ะ เฮ้ยหรอ โอ้ยถ้าทันผมพิเศษก็ทันเชื่อพี่เถอะถ้าทันผมพิเศษอะทันหมดเชื่อผมว่า แรงมาก จริงๆนะฮะมาต่อข้อที่2ฮะอาหารที่อีกฝ่ายชอบ อันนี้ต้องตอบให้ไม่เหมือนกันนะ แล้วต้องเขียนเฉลยของตัวเองไว้ข้างล่างด้วย เมนูปะหรือว่าไม่ต้องเมนู เมนูอาหาร ฮะ นี่นะ เฮ้ยผมมัน บร เย ร อะ ทัด อะ แรกคือเขียนของเขานะบรรทัดที่ 2 เขียนสิ่งที่ตัวเองชอบ จะได้รู้ว่าตรงกันหรือ
บอกว่าด้านล่างตรงหรือเปล่าเฉลยถูกหรือเปล่าโอเคไหม โอ้ย เก็ตไหมอันแรกเขียนสิ่งที่เขาชอบ อันที่สองเขียนสิ่งที่เราชอบ ยากอะ ดูซิว่าจะตรงกันหรือเปล่าเรามาลุ้นกันมาฮะแฟนๆลองช่วยกันตอบสิคิดว่าอะไรคอมเมนต์ตอบมาว่าอะไรลองแฟนๆช่วยกันตอบสิคิดว่าอะไรรู้ไหมมาเขียนเป็นเมนูอาหารได้ไหมน้องป๋อ โหมันยากอะ ผมไม่ได้เหรอต้องเป็นอย่างนี้เหรอ ผมให้กว้างๆนะ โอเค ถ้า โอ ถูก เค ก็ถูก กว้างเผื่อจะได้ถูกใช่ไหม อ่า นี่เขาพยายามต่อให้อยู่แล้วเนี่ยเขาเขียนกว้างๆให้เลยนะน้องตีพร้อมน้องป๋อพร้อม ครับ 3 2 1เฉลยครับ ตึ้ง บรรทัดบนคือสิ่งที่เขาชอบ อ้าว ไม่ได้เขียนของตัวเอง บรรทัดบนคือสิ่งที่เขาชอบ บรรทัดที่ 2 คือสิ่งที่เราชอบไงดูเฉลยฮะ เฮ้ยแต่ว่าเขาถูกหมดเลยทุกข้ออะ น้องตีได้ไปอีก1 คะแนนครับ ถือว่าคุณทำได้ดีมากๆ ติไม่ได้เขียนของตัวเองเหรอ ไม่ได้เขียน แต่ก็ถูกไงหมูกรอบ โอเค มา คุกให้ป๊อปเอ็กตีตีก็ งั้นคำถามสุดท้ายเลยคำถามสุดท้ายเลยตัดสินเลยถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ ครับ แล้วของน้องป๋อที่เขียนของน้องตีถูกไหม ถูก ถูกเหมือนกันถูกไหม2 เท่าครับ ตัดสินข้อสุดท้ายนะฮะถ้าตีและป๋อต้องทำอาหารด้วยกัน1 เมนูให้วาวาจะทำเมนูอะไร โอ้ตายละยากเลย สุดท้ายแล้ว ข้อนี้ตัดสินเลย เดี๋ยวบทลงโทษเราเป็นลงโทษตอนที่จะจบไลฟ์ทีเดียวนะฮะมา มาเลย ตอนนี้ตะกร้าของเรากลับมาหรือยัง ตอนนี้กำลังนะโอเค นี่ ลองเช็ค อืม นะฮะ มา ใช่มัม ดูสิ ถ้าจะทำเมนูให้วาวาทาน จะเป็นเมนูอะไรนะ ต้องตอบเหมือนกันนะ เฉลย 3 2 1 ตอบครับ อ้าว กุ้งเอ้ยน้องตีเขียนว่าอะไร กุ้งกระเทียม ใช่ กุ้งกระเทียมส่วนน้องปอตอบ กุ้งอบเกลือ กุ้งเหมือนกัน อ๋อ ใช่ กุ้งเหมือนกัน เป็นเมนูกุ้งเหมือนกัน เป็นเมนูกุ้งเหมือนกัน ใช่ ด้านหลังมันอาจจะไม่เหมือน ไม่เป็นไร เท่ากับกุ้งเหมือนกันก็ได้ไปอีก มีลายเซ็นด้วยเหรอ คะแน มี น ลายเซ็นด้วย นะเท่ากับได้คนละ1 คะแนนใช่ไหม อ่า เสมอกันครับ อ่า อีกแล้วพอออกเสมออย่างนี้นะฮะ ก็เราก็จะมีบทลงโทษให้ แบบร่วมกัน ซึ่งไปลงโทษคนเดียวมันก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน เราต้องลงโทษ3 คน 2 สิ นับยังไงเนี่ยนับเกินมา3เนี่ยต้องมีกันมา2 คนก็ต้องเล่นกัน2 คน ตีว่ากี่คน 3 เนาะ หุยใจร้ายจะเอาพี่วาวาเล่นด้วยเหรอ ฮะ จะเอาพี่เขามาเล่นด้วยเหรอ ไม่ใช่พี่ จะลง เดี๋ยวค่อยลงโทษตอนท้าย โอเค ทีเดียว โอเค นะฮะนะเดี๋ยวค่อย ครับ เดี๋ยวค่อยไป มา ลูกเรือตอนท้ายทีเดียวนะครับ ใช่ครับ ดังนั้นตอนนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาเข้าสู่เกมต่อไป ใช่อ่าในระหว่างนี้นะทุกคนก็อย่าลืมนะครับ นี่ แฮชแท็ก นี่ ทีฟาป๊อปเอ็กซ์ตีติปอนนะครับ ฝากแฮชแท็กด้วยนะครับ อ่า นะดังนั้นนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ครับ บอกกันเลยนะวันนี้สุดยอดมากๆ ใครที่ยังไม่ได้กดซื้อหรือกดไม่ได้ตะกร้า และยังไม่ได้กดชำระนะ รีบเลยนะครับ เพราะว่าโปรดีมากเหลือเพียงแค่ 1,447 บาทเท่านั้นนะครับนะอย่าลืมกดด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับ รูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของน้องติติปอนะครับใครอยากได้นะลุ้นไปด้วยกันนะสนุกไปด้วยกันนะครับ โอเค มาเลย ครับ วันนี้เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆ อันนี้เอามาโชว์ให้ดูเฉยๆว่าย้ำอีกสักรอบหนึงแล้วกันฮะน้องตีน้องปอครับ4 สีนี้น่าจัดขนาดไหน พร้อมกับมีอะไรบ้างเชิญเลยครับ อ่า บอก นี่ แม่ ครับ ๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลย 4 สีนี้คือน่ารักหมดเลย อืม แล้วก็แต่ละอันจะมีฟังก์ชันด้วย NFC ครับ NFC นี่ ก็คือเป็นเหมือนฟิวเอาโทรศัพท์วางปุ๊บ ได้คู่มือ ใช่ ปั๊บเลย ในนั้นก็จะมีเมนูแนะนำด้วยนะครับทุก ครับ คนใช่ครับ แล้วก็มี มีโหมดด้วยโหมด โหมดต่าง ตั้ง 8 อัน อืม ๆ1 2 3 4
5 6 7 8 นี่ ใช่ครับ มีทั้งโหมดทำสำหรับข้าว ข้าว ขาว ขาว ข้าวกล้อง ข้า ข้าว ว กล้ อ อง บหม้อดิน หม้อดิน ทำโจ๊ก อืม อุ่นอาหารแบบต่อเนื่อง อืม อุ่นอาหาร ซุ ซุ ป ปแล้วก็ เค้ เค้ ก ก ครับ ทุกคนสามารถช็อปได้เลย4 นี่ สี ใช่ ที่ ครับ For Pop นะครับ มี ครับ สีเนสที่เป็นสีเหลืองแบบนี้นะ อ่า ใช่ อันนี้คือสียูคาลิปตัส ครับ อันนี้คือสีเทเลคอตตา เทเลคอตตา อันนี้คือสีไรซ์ ค ค รั รั บบ ผม ครับ ก็น่ารักนะครับทุกคนสามารถเอาไปทำกับข้าวได้ด้วย แล้วก็เป็นหม้อหุงข้าวที่ไปเรียกว่าตกแต่งบ้านได้ด้วยน่ารักสีน่ารัก ใช่ใช่ใช่ มินิมอล เข้า ฝาก กับ ด้วย บ้า คน รับทุกคน ราคาก็ดีด้วย 1,447 บาทเท่านั้น ครับ นะครับนะ มา 500 ออเดอร์แรกรับไปเลยนะถุงเก็บความเย็นนะครับ599 บาท พร้อมกับไปสนุกกันนะครับ ครับ กับรูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของน้องติติน้องปอนะ ครับผม มาเลยฮะ มาไหนๆก็ มา ไหนๆแล้วนะครับ เมื่อกี้เราเล่นเกมไปแล้วล่ะ อ่า บทลงโทษเลย ในเมื่อที่มาแล้ว 2 คนโดนไปทั้งคู่เลยแล้วครับนะก็คือกติกาของเราง่ายมากที่เป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้ นั่นก็คือพูดด้วย 4 อารมณ์ด้วยกัน ต้องพูดคำว่าทีฟาวคุกให้ป๊อป4 อารมณ์ คุกให้ป๊อป ค่อยๆทำไปทีละอารมณ์นะ เจียลม อันแรกโกรธครับทีฟาวคุกให้ป๊อปอันแรกโกรธ3 2 1 ที่เฝ้าคุกให้ป๊อป เอางี้ทีละคนดีกว่า อยากเห็นทีละคน ทีละคน อ่ะใครก่อนดีน้องตีนะ น้องตีโอเค 1 2 ไป ที่เฝ้าคุกให้ป๊อปเอ้ยไม่ใช่กด โกรธโกรธ ที่เฝ้าคุกให้ป๊อป น้องป๋อฮะนี่เลยกล้องไปเลย ที่ฝากคุกให้ป๊อป ทำไมโกรธยังน่ารักอยู่เลยวะงงเลยอ่ะตายแล้วต่อไปฮะอ้อนรอบนี้น้องป๋อก่อน ที่ฝากคุกให้ป๊อป เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง เขาบอกกล้องบอกไม่ทันขออีกที ใช่ 1 2 3 ที่ฝากคุกให้ป๊อป เอาละน้องตีบ้างครับ ที่ฝากคุกให้ป๊อป นี่เอ็มาต่อไปน้องตีก่อนนะ นี่มันเสียงหมูเลยไหม งอนครับ ที่เฝ้าคุกให้ป๊อป อันนี้เราได้ยินเสียงนี้บ่อยนะสไตล์ตีๆเลยนะน้องป๋อบ้างครับ งอนครับ ไม่ต้องหันมาทางนี้ด้วย ที่ฝากคุกให้ป๊อป ปิดท้าย ครับ น่ารัก น่ารัก มา น่ารักนี่ต่างกับอ้อนเหรอ อ้อนกับน่ารักไม่เหมือนกัน ใช่ น่ารัก ใครก่อนดี น้องตีก่อน ครับ น่ารัก ดีกันนะกำลังคิดมุกได้พอดีเลย เอาจริงเหรอ นี่ย เอาที่เอางั้น ไม่เอาแล้วเล่นๆแล้ว ทุกคนรู้แล้ว ก็เมื่อกี้อ้อนแต่น่ารักเมื่อกี้อ้อนแต่อันนี้น่ารักโอ้โหจีบดาวคุกให้ป๊อป ครับ น้องป๋อฮะ ปิดท้ายกับเรา ที่ฝากคุกให้ป๊อป โอเค ปรบมือเอาล่ะ ย้ำรอบสุดท้ายเลยนะครับ ครับ ตอนนี้ตะกร้ากลับมาแล้วนะทุกคน ครั นะ บ สามารถเข้าไปกดแล้วก็ทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับ เพียงแค่ 1,447 บาทเท่านั้น 500 ออเดอร์แรกนะครับ จะได้ถุงเก็บความเย็นจากทีฟาร์มมูลค่า 599 บาท และ 1 ออเดอร์เท่ากับว่าไปสนุกกันนะครับกับการที่จะได้รูปโพลารอยด์พร้อมลายเซ็น ครับ 10 รางวัลเท่านั้น ประกาศผลในวันที่ 24 กรกฎาคมครับ ที่บ้านฟ้านะครับของ t f o u Thailand นะ รอติดตามได้เลยนะครับ ที่สำคัญฝากแฮชแท็กด้วยกับ t f o u Pop X ตีตีป๋อครับ ครับ และยิ่งไปกว่านั้นฮะย้ำนะว่าเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ กับ ครับ การที่คุณจะได้มาร่วมสนุกกันร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับ ก็รอติดตามได้เลยนะครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นอีกนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ นี่เลยที่คุณดูอยู่ตอนนี้นะครับกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ ช่องทางของ @tfilethailand cooking นั่นเอง ครับ วันนี้ฮะน้องติติน้องปอครับ
ฝากซะหน่อยดีกว่า ผลงานรวมถึงฝากทีฟาวป๊อปด้วย ครับ เชิญเลยครับ ผลงานนะครับก็เราจะมีคอนเสิร์ตครับเดือนหน้า อืม ครับในวันที่ 15 16 2 วัน สิงหา 16 สิงหา ครับก็ นะ ฝากด้วยนะครับไว้เจอกันครับ แล้วก็มี ดิมดีสปอร์ตเดย์ ใช่ครับ นี่ ก็ฝากด้วยนะครับ มีทั้งโชว์พิเศษ มี ครับ กีฬา มีกีฬาด้วย ต่างๆดูว่าเราจะเล่นอะไรกันบ้าง ใช่ ครับแล้วก็มีไพลอตเฟรน Friend ด์เบน Benefit ฟิตสนิทแค่เพื่อนครับ ก็ไพลอตปล่อยไปแล้วใน YouTube ไอ้รับติ๊กต็อกไอ้รับติ๊กต็อก ในแอปแดงในแอปแดง ในแอปแดงครับ อ่า เออ ของมันดีชาแนลครับ ครับ เข้าใจ อ่า เราเข้าใจสิ่งนี้ ครับ ครับ นะฮะ แล้วก็ฝากทีฟาวด้วยนะครับ ครับใน เอ้า X นะครับ เปิดให้หน่อย เมนูที่คุณทำมา อ่ะ นี่สียูคาลิปตัสอยู่หม้อไหน เดี๋ยว กลับมาเร็ว แป๊บนึง หม้อไหนอยากเห็นอยากดูฝีมือเขาหน่อย พี่บีรักทีฟาวครับ รักครับ พี่ปอรักทีฟาวปะ รักครับ แล้วทีอ่ะ อ๋อโอเค เอ อ่า อ นี่ นี่ อุ้ย กุ้งสุกแล้วด้วย น่ากินอ่ะเอ้ย น่ากินมากครับ เอาช้อนระหว่างนี้เราจะเอาช้อนมาหน่อยได้ไหมอยาก เออแต่น่ากิน จนปิดไลฟ์เลยได้ไหมอยู่จนปิดไลฟ์เลย อยากรู้ว่าแบบให้เขาชิมแบบอยากเห็นอ่ะเออ โอ้ยแล้วหม้อที่เราทำมาไหนอะ นู่นอยู่ตรงนู้นหมดแล้วฮะ อ๋อครับ พี่เขาเอาไปเสียบปลั๊กแล้วไปทำนู้นให้ เออ นี่เดี๋ยวเอาช้อนมาอยากให้เห็นว่าคุณลองชิมดูซิว่าฝีมือของเชฟป๋อเนี่ยเขาเป็นยังไง แล้วก็ฝีมือของเชฟตีเนี่ยอร่อยขนาดไหน โชว์ให้ดูหน่อยสิ ฝากแฮชแท็กด้วยนะทุกคนนะ tfalpopx ตีป๋อนะครับ วันนี้นะ ขอบคุณทุกคนมากๆวาทุกคนเลยที่รับชมอยู่ทางไลฟ์นะครับ อุ้ยนี่ช ทั้งคอมเมนต์เข้ามากดหัวใจมานะเออนี่เออเอาตักให้หน่อยสิ ตักกุ้ง อุ๊ย หมูกุ้งหมูต้มตุ๋นหมูกุ้งหมูต้มตุ๋นน่าอยากกิน มา หิวปะ เดี๋ยวเราจะ เรียก เรียกว่า หมายถึงว่าตักแบบเนี้ย จบภาพบรรยากาศนี้ไปด้วยการที่เขาได้ชิมเมนูข้าวอบมันกุ้ง อ่ะ แสนอร่อยที่เขาทำกันอยู่ 2 คน ครับพี่ปี้ นะฮะ กินด้วยกัน ไม่ใช่ เอาเราเนี่ยแหละเรา เรา สองคนลองชิมสิและให้เป็นภาพบรรยากาศนี้เผื่อให้แฟนๆทุกคนเขาจะได้แบบไปตำนะฮะทีฟาป๊อปเป็นของตัวเองกันนะ อ่ะ ราคาเขาก็ดีมาก อืม ๆ อย่าลืมนะสักนิดหนึ่งสิอร่อย นี่ จริงปะ อร่อย ฝีมือของติเตียอร่อยมาก อืม นี่ อืม ปึ๊บ ชิมแล้วบอกสิเป็นยังไงน้องตีนิดนึงช้อนมันก็ไม่ได้อยู่ไกลอืมเป็นไง อืม อร่อยไหม อร่อยเหรอ อร่อย นี่ เอาใครอยากอร่อยที่บ้านแบบนี้นะครับ ย้ำนะ ที่ฟาป๊อปอย่าลืมมีเป็นของตัวเองด้วยนะครับ นี่เลยทั้ง 4 สี 1,447 บาทครับ ฝากทุกคนด้วยกดตะกร้าให้เรียบร้อย กดชำระให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอประกาศผลในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้นะ วันนี้ขอบคุณวาวาทุกคนเลยที่รับชมอยู่ทางไลฟ์นะครับ แล้วก็ 20 ท่านที่อยู่ในห้องส่งกับเรานะครับ และขอบคุณติ๊ตีปอไว้พบกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย